ปลาทอดราดซอสผงกะหรี่สวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับตั้งน้ำมันให้ร้อนทาแป้งมันบางๆที่ตัวปลาแล้วนำลงทอดด้วยไฟแรงใส่ผงขมิ้นนิดหน่อยควรทอดปลาให้สุกทั้งสองด้านครับเตรียมส่วนผสมทำซอสตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนใส่กระเทียมหอมใหญ่ผัดให้สุกเติมส่วนผสมที่เตรียมไว้ผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนได้ความสุกตามต้องการราดซอสบนตัวปลาโรยต้นหอมขึ้นช่ายพักไว้ตั้งกระทะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบนำน้ำมันเจียวกระเทียมที่ร้อนราดทับลงไปใส่กระเทียมเจียวทับลงไปก็เป็นอันเสร็จฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ